วัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะเย้คลิปวันนี้นะคะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากคือยังตั้งใจอยากจะมาทำแบบ Q&A นะคะอัปเดตเวอร์ชัน2025เพราะว่ารู้สึกว่าแบบครั้งสุดท้ายที่ทำ Q&A ไปนะคะก็คือนานแล้วน่าจะประมาณเกือบ2ปีได้แล้วไหมบิมก็รู้สึกว่า2ปีที่ผ่านมาแล้วก็บิมในวัยอายุ25นะคะมีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตขึ้นนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบว่าแชร์แล้วก็ตอบคำถามทุกคนนะคะจริงๆคือเมื่อวันก่อนบิมก็มีเปิดโพลใน IG Story ให้ทุกคนแบบว่ามาถามคำถามนะคะแล้วก็จะเป็นคำถามที่บิมแคปแล้วก็เลือกมาแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบการแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนไอเดียละกันเนาะจากคำถามแบบที่ถามเข้ามานะคะก็จะขอแบบตอบรวมๆแล้วก็ไล่คำถามที่แบบทุกคนถามเข้ามาเลยนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยคำถามที่1นะคะก็คือจุดเริ่มต้นการทำบีด้าค่ะก็คือแบรนด์ของบีมนั่นเองนะคะตัดสินใจนานไหมคะแล้วแบ่งเวลาไปทำงานฝั่งบีด้ายังไงบ้างนอนพอไหมโอเคเดี๋ยวต้องตอบก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการทำบีด้าเนี่ยก็คือตอนนั้นบีมน่าจะอายุประมาณ20ไม่ก็21ตอนเริ่มทำเลยคือ20แต่พอร้อนจริงๆคือ21นะคะแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือตอนนั้นบีมอยู่ปี4คือตอนนั้นบีมทำอินฟูแล้วนะก็จะมีแบบพวกถ่ายแบบแล้วก็ทำคลิปอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเรากำลังจะเรียนจบแล้วแบบจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีบิมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังจะเรียนจบหรืออยู่ปี4จะต้องมีความรู้สึกแบบนั้นซึ่งบิมเองก็เคยผ่านความรู้สึกนั้นมานะคะรู้สึกว่าเคว้งมากขนาดเรามีงานอินฟูอยู่แล้วอะแล้วแบบยังรู้สึกเคว้งเลยว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตแบบ what's the point of living นะคะแล้วก็บิมรู้สึกว่าคือบิมต้องหาอะไรทำที่มันเป็นงานจริงจังนะคะเพราะบิมรู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบมันล่องลอยไปเรื่อยๆแล้วหนึ่งคือบิมไม่อยากทำงาน corporate เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันฟิกซ์เกินไปบิมชอบให้ชีวิตมีความยืดหยุ่นแล้วก็อย่างบิมเป็นคนที่ไม่ชอบตื่นเช้าแล้วบิมก็เป็นคนที่ไม่ชอบแบบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอะไรประมาณนั้นบิมเลยรู้สึกว่าการที่ทำงานในบริษัทมันน่าจะไม่ได้ตอบโจทย์บิมแน่ๆคือบิมไม่สามารถทำได้ในระยะยาวแน่นอนนะคะบิมก็เลยคิดว่าบิมจะต้องทำธุรกิจส่วนตัวบิมก็มาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเราชอบอะไรแล้วคือบิมเป็นคนรักสวยรักงามตั้งแต่เด็กทุกคนก็คือแบบว่าชอบเซลฟ์แคร์ชอบเรื่องบิวตี้เครื่องสำอางหรือว่าแบบสกินแคร์ซัพพลีเมนต์อะไรต่างๆแล้วบิมก็เลยได้เหมือนทำตัววิตามินบีด้าตัวนี้นะคะกล่องสีชมพูขึ้นมาเป็นโปรดักต์แรกแล้วก็คือเทสอยู่นานมากๆก็คือเป็นปีเพราะตอนนั้นมันคือแบบโปรดักต์แรกเนาะเราก็ใหม่มากๆแล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นแบบชิปปิ้งแพคเกจจิ้งแล้วก็แบบระบบหลังบ้านอะไรต่างๆแล้วก็เหมือนบีมเป็นคนที่ใช้ผิวหนักมากๆด้วยบีมก็เลยรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่มันแบบตอบโจทย์แล้วมันช่วยได้นะคะแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็อยากทำให้แบรนด์ Vida Beauty นะคะเติบโตไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนาโปรดักต์แล้วก็อยากจะพัฒนาแบรนด์อยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะไปเรื่อยๆก็อันนั้นก็คือแบบว่าโกในแบบฟิวเจอร์ของบีมนะคะแล้วก็แบ่งเวลาไปทำงานฝั่งบีได้ยังไงบ้างคะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้คือบิมก็เหมือนทำงานเป็น full time influencer ยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีแบบถ่ายเสื้อผ้าเป็นแบบนางแบบใน IG บ้างออกอีเวนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถามว่าแบบแบ่งเวลายังไงเนี่ยก็คือจริงๆบิมเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ย work life balance แบบแย่มากๆคือ 100% บิมคือทำงานคือบิมแบบไม่เอาอะไรแล้วทั้งชีวิตคือบิมไม่เอาอะไรแล้วแบบมีช่วงที่แบบหายไปเลยไม่ได้เจอเพื่อนเลยแบบว่าไม่ได้ไปไหนเลยคือทำแต่งานอย่างเดียวทุกอย่างคือแบบในสมองคือมีแต่เรื่องงานนะคะแต่ว่าตอนนี้เอาจริงนะตอนบิมอายุ25บิมรู้จักคำว่าปล่อยวางแล้วก็ปลงเยอะขึ้นมากๆเพราะว่าเราไม่สามารถแบบแบกรับทุกอย่างได้ขนาดนั้นตลอดเวลาและตลอดชีวิตของเรานะคะแบ่งเวลายังไงก็คือเหมือนในทีมบิมอาจจะมีหลายคนในฝั่งอินฟูแล้วก็มีฝั่งบีด้านะคะคือจดเป็น2บริษัทแยกกันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวขึ้นบิมจะล็อกให้บีด้าเนี่ยใน1อาทิตย์2วันคือ2วันเต็มๆที่บิมจะต้องมาดูเคลียร์เอกสารหรือว่าดูเรื่องคอนเทนต์หรือว่าแคมเปญอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าในแต่ละเดือนนั้นๆแล้วอีก5วันที่เหลือบิมก็จะทำฝั่งอินฟูนะคะแต่ว่าบีด้าเนี่ยก็คือจริงๆทำทุกวันแต่แค่แบบจะทำช่วงเย็นพอบิมทำอินฟูเสร็จเนี่ยสมมติวันนั้นไม่ใช่วันที่บิมต้องดูบีด้าทั้งวันบิมทำอินฟูเสร็จตอนประมาณ 2-3 ทุ่มบิมก็จะต้องมานั่งเคลียร์แล้ววันนี้บิมมีอะไรที่ต้องตอบมีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเราจะต้องอะไรบ้างในแต่ละวันก็คือจริงๆมันก็ทำทุกวันบิมว่ามันเหมือนแบบ more like work life balance ค่ะแล้วบิมก็จะมีแอปอันหนึ่งที่ชื่อว่า Time Blocks คือบิมเคยแนะนำไปแล้วแต่ว่าบิมขอแนะนำอีกเขาจะเป็นแบบแอปที่ช่วยจัดตารางงานอันนี้คือตารางงานของบีมแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่บีมใช้คนเดียวถ้าเกิดว่าบีมแชร์กับทีมหรือว่าเลขาเนี่ยบีมก็จะใช้อีกอันนึงก็คือเป็น Google Calendar เนาะอันนี้คือแบบตารางมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ทุกวันทุกเดือนในชีวิตแล้วก็เป็นมาหลายปีแล้วนะคะคือน่ากลัวมากทุกคนมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าถามว่ามีเวลานอนไหมอะคือมีคือบิมเป็นคนที่แวลูเรื่องเวลานอนมากๆรู้สึกว่าถ้านอนไม่พออะคือบิมจะแบบไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะทุกวันบิมเลยต้องนอน at least 8 ชั่วโมงแต่ถ้าจะให้นอนดีๆจริงๆอะคือ10 ชั่วโมงแต่8 ชั่วโมงโอเคเราสามารถตื่นมาแล้วใช้ชีวิตทำงานได้แต่คือถ้าวันไหนที่บิมนอนน้อยกว่านั้นหรือว่าแบบ6 ชั่วโมงเนี่ยคือสมองบิมจะแบบไม่ค่อยฟังก์ชันอะทุกคนบิมจะคิดไม่ได้แล้วงานที่บิมทำอะเหมือนมันต้องคิดตลอดเวลาบิมต้องแบบใช้สมองตลอดเวลาแล้วพอบิมลืมตาปุ๊บบิมทำงานเลยเพราะฉะนั้นบิมก็เลยแวลูเรื่องการนอนนะคะบิมจะต้องนอนให้พอตื่นมาเนี่ยก็จะได้แบบทำงานได้อย่าง effective มากขึ้นโอเคคำถามที่2นะคะก็คือวิธีเก็บเงินบริหารเงินของพี่บีมค่ะวิธีเก็บเงินจริงๆแล้วเนี่ยคือบีมไม่ได้มีวิธีแบบขนาดนั้นแต่ว่าจะมาแชร์ทริคส่วนตัวของบีมละกันเนาะก็คือบีมทำ income statement ก็คือรายรับรายจ่ายแบบ track ออกมาสำหรับทุกเดือนนะคะบีมทำมาตั้งแต่ปี 2020 คือทุกวันนี้บีมยังย้อนกลับไปได้อยู่เลยว่าปี 2020 อะบีมแบบมี income หรือว่าอะไรต่างๆ cash flow อะไรเงี้ยเท่าไหร่บ้างคือบีมชอบมากๆแล้วบีมรู้สึกว่าบีมดีใจมากๆที่ตัดสินใจทำตั้งแต่ตอนที่อายุ20นะคะเพราะว่ามันทำให้เราเห็นการเงินของเราว่าเรามีเท่าไหร่เราเก็บเท่าไหร่มันเป็นยังไงบ้างเราปีนี้เราโตกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้เราใช้จ่ายกับอันนี้มากเกินไปเราไม่ควรจะใช้แล้วนะเดือนหน้าเราควรจะลดหน่อยคือบีมรู้สึกว่ามัน track ได้ง่ายขึ้นมากๆถ้าเกิดว่าจะให้บีมแนะนำเนี่ยก็อยากให้ทุกคนทำอย่างจริงจังเลยคือ income statement ทำทุกเดือนบีมจะทำทุกๆวันที่1ก็จะทำของเดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้นะคะคือบีมเป็นคนที่แบบใช้เงินเก่งอันเนี้ยคือพูดจริงๆแบบบีมใช้เงินเก่งแต่ว่าบีมก็หาเงินเยอะเหมือนกันแล้วก็บีมก็ใช้เงินของตัวเองมาตั้งแต่แบบ18 19แล้วนะคะก็เลยเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีกำลังเท่าไหร่เราซื้ออันนี้ได้ไหมเราอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ทำ income statement นะคะสำคัญมากโอเคคำถามต่อไปนะคะก็คือคุณบีมมีวันที่รู้สึกไม่ productive ไหมคะถ้ามีแล้ว handle กับมันยังไงวันที่รู้สึกแบบ unproductive ใช่ไหมจริงๆคือบีมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ทุกคนจะต้องมีวันแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะบอกว่าแบบเมื่อก่อนบีมจะแบบ unproductive days คือแบบ a big no for me บีมใช้ชีวิตแบบนั้นมาหลายปีมากๆจนแบบมันมีช่วงที่บีมเหมือนนอนไม่หลับทุกคนคือสะดุ้งตื่นหรือเราแบบกดดันตัวเองมากเกินไปเราเครียดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบีมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วคือบีมอยากจะแบบ work life balance ให้ทุกวันเราตื่นมาแล้วมีความสุขคือพักได้บ้างทำงานบ้างไปเที่ยวบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบีมรู้สึกว่ามันแบบปกติมากๆถ้าอยากให้บีมแนะนำคือบีมอยากแนะนำจริงๆว่าอยากให้ทุกคนรู้สึกโอเคกับวันที่มัน unproductive แต่ไม่ใช่ว่าแบบ we spend the whole week แบบ doing nothing หน้าที่ที่เราต้องทำบีมทำให้สุดเลยนะคะแบบคือบีมไปสุดจริงๆทุกเวเลยก็บีมจะใส่เต็มเลยเพราะรู้สึกว่าอะไรที่เราทำครึ่งๆกลางๆหรือถ้าทำแล้วทำไม่สุดมันไม่ทำดีกว่าเพราะมันเสียเวลาเพราะบีมรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะไม่ออกมาตามที่เราคาดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นทำครึ่งๆกลางๆบีมไม่ทำถ้าเกิดว่าบีมต้องทำบีมจะทำไม่สุดเลยแต่วันพักบีมก็จะพักเหมือนกันก็คือบีมก็ไม่ทำอะไรเลยทุกคนก็คือเป็น1 วันที่บีมไม่ทำอะไรเลยนะคะอาจจะแบบเล่นกับดีดีอยู่บ้านหรืออาจจะมีโอเคตัดคลิปบ้างหรือทำอะไรที่มันเบาๆแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะต้องเป็นวันที่เฮ้ยเราได้พักจริงๆเพราะว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยเราเหนื่อยมามากแล้วบีมว่ามันเป็นการจัดการที่ effective นะเพราะว่าทั้งอาทิตย์เราใส่สุดแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีวันหรือ2 วันใน1 อาทิตย์ที่เรารู้สึกว่าเราได้พักบีมรู้สึกเลยว่าเฮ้ย we deserve it แบบ I deserve it เพราะว่าเราเหนื่อยมา for the whole week แล้วแต่ถ้าอยู่แบบ unproductive มาทั้ง week แล้วอยู่จะมาแบบ unproductive อีกในแบบใน weekend อะไรอย่างเงี้ยบีมก็รู้สึกว่าแล้วแบบเราทำอะไรอยู่เราโกของเราล่ะแล้วเป้าหมายของเราล่ะอะไรประมาณนั้นบีมว่าถ้าใส่สุดในสิ่งที่ต้องทำแล้วมารู้สึก unproductive ในวันที่เราได้พักบีมรู้สึกว่าอันนั้นมันคือแบบ work life balance ที่ดีมากๆโอเคคำถามต่อไปนะคะก็คือพี่บีมเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะคือบีมย้อนกลับไปดูให้ทุกคนบีมก็จำไม่ได้แต่ว่าบีมเริ่มทำตั้งแต่ปี 2021 ก็คือช่วงเดียวกับที่บีมทำบีด้าเลยนะคะเป็นช่วงชีวิตที่แบบเฮ้ยเราเพิ่งจบคือบีมจำได้เลยว่าบีม always dream of having a YouTube channel นะคะบีมเริ่มทำตอนที่บีมเรียนจบบีมจำได้เลยบีมเรียนจบปุ๊บคือบีมแบบไปสุดเลยบีมทำงานแบบเยอะมากๆแล้วก็เริ่มทำ YouTube นะคะปี 2021 เนาะตอนนี้ก็ปี 2025 so it's been like 4 years oh my gosh ก็คือค่อนข้างที่จะนานแล้วก็รู้สึกว่าเติบโตมาได้แบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพราะว่าบีมก็ตั้งใจทำจริงๆคือทุกคลิปแล้วก็ช่องนี้คือบีมรักมากๆบีมบอกตลอดบีมรักมากๆแล้วก็ทุ่มเทกับช่องนี้มากๆนะคะก็รู้สึกว่าเป็น4 ปีที่เหนื่อยแล้วก็หนักแต่แบบบีมมีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน worth it มากๆที่แบบทำให้บีมได้มีทุกคนแล้วทำให้เราได้รู้จักกันนะคะแล้วก็บีมก็จะตั้งใจทำช่อง YouTube ต่อไปนะคะถึงช่วงหลังบีมแบบจะไม่ค่อยได้ลงแต่ว่าคือบีมโชคดีเพราะบีมจบเร็วก็คือบีมสอบเทียบมานะคะก็อาจจะแบบได้เริ่มอะไรหลายๆอย่างเร็วแล้วก็อันนี้บีมชอบมากคำถามต่อไปมีสิ่งที่พี่บีมอยากบอกคนในวัย20ไหมคะจริงๆเอาจริงนะเราไม่ได้ต่างกันมากว่า
นี้เองโอเคแต่ว่าก็ถ้า20บิมว่าก็น่าจะอยู่ประมาณปี2ปี3แหมใช่ไหมอะข้อแรกเลยอะที่บิมอยากจะบอกก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะบิมจะเหมือนสนใจชีวิตของตัวเองมากกว่านี้ท้ายที่สุดแล้วเรื่องของคนอื่นมันไม่แมทเทอร์ในชีวิตเราเลยคือพอบิมไหวตัวทันอะบิมก็เลิกแบบว่าเอาอินโฟเมชันเรื่องของคนอื่นหรืออะไรที่มันไม่ได้สำคัญต่อตัวเราเข้ามาแล้วบิมอะไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็โฟกัสเรื่องการเรียนหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำอะทุกคนแล้วบิมรู้สึกว่าชีวิตบิมอะมันเหมือนแบบพุ่งไปข้างหน้ามากๆเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงแล้วเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหลายๆคนทำไมในอายุ20เขาแบบ successful จังเขาทำได้สำเร็จเขามีงานเป็นของตัวเองเขามีธุรกิจเป็นของตัวเองในแค่อายุ20เองเขาทำได้ยังไงขณะที่เราแบบเฮ้ยยังนอนอยู่เฉยๆหรือว่ายังอยู่ที่เดิมยังเที่ยวสนุกไปวันๆคือถ้ายูอยากมีอย่างนั้นนะยูต้องเริ่มตั้งแต่ mindset ของตัวเองก็คือทำลงมือทำแล้วโฟกัส on เรื่องของตัวเองโฟกัส on goal ของตัวเองแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คืออย่ารอให้มีโอกาสคืออย่าพูดว่าไม่พร้อมมันไม่มีวันที่เราจะพร้อมแน่นอนคือถ้าบิมบอกตัวเองว่าเดี๋ยวรอพร้อมก่อนอะบิมไม่มีวันนี้แน่นอนก็ต้องทำอะบิมทำเลยไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยไม่มีคำว่ารอก่อนคือบิมไม่รอเพราะว่า1โอกาสอะมันอยู่แค่ตรงหน้ามันอยู่ที่ว่าใครจะคว้าหรือไม่คว้านะคะสำหรับบิมรู้สึกว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมดคนเก่งอะไม่ได้แปลว่าจะต้อง successful กว่าเราเพราะว่าส่วนตัวแล้วบิมไม่ได้เป็นคนเก่งเลยบิมไม่ได้เรียนเก่งบิมไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรที่เก่งกว่าคนอื่นแต่บิมรู้สึกว่าวิธีการจัดการการใช้ชีวิตของบิมที่ทำให้มาถึงทุกวันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าบิมไม่รอบิมไม่อยู่เฉยๆบิมลงมือทำตลอดเวลาก็คืออยากฝากบอกแบบทุกๆคนนะคะว่าแบบ do it now just do it อะคือแบบ don't keep on waiting for something that's never gonna happen นะคะคือมันจะเกิดขึ้นได้พอแค่ตัวเราทำเท่านั้นโอเคคำถามต่อไปนะคะก็คือความฝันวัยเด็กความฝันวัยเด็กคือมันจริงๆมันมีหลายอย่างมากเราก็ไม่รู้ว่าแบบต้องพูดถึง category ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่า one thing ที่แบบว่ามันขึ้นมาบนหัวบิมเลยอะคือบิมอยากไปดิสนีย์แลนด์ให้ครบทั่วโลกอันนั้นคือความฝันวัยเด็กอะคือตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือเป็นคนที่อินกับดิสนีย์มากๆแล้วชอบไปดิสนีย์แลนด์มากๆก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บให้ครบทั่วโลกแล้วก็ตอนนี้บิมทำได้แล้วนะคะก็คือบิมเก็บดิสนีย์แลนด์ทุกที่ทั่วโลกเรียบร้อยแล้วก็เป็นความฝันที่บิมรู้สึกว่าถ้าเราพยายามอะคือมันไม่มีอะไรยากเกินเอื้อมแน่นอนแล้วก็อีกความฝันหนึ่งก็คือรู้สึกว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะแบบ financially free อยากแบบมีเงินเยอะๆแล้วก็สามารถ support ตัวเอง support ที่บ้านอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้อยากซื้อบ้านอยากซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นความฝันทั่วไปที่แบบทุกคนมีก็อันนั้นก็เป็นความฝันของบิมนะคะแล้วก็ตอนนี้บิมก็กำลังเดินตามความฝันบิมอยู่บิมก็กำลังใช้ชีวิตแบบที่บิมเคยฝันเอาไว้ตอนเด็กๆนะคะก็รู้สึกว่าถ้ามองย้อนกลับไปถ้าเป็นบิมตอนอายุ15แล้วมาเจอบิมในอายุ25บิมก็คงภูมิใจมากๆเพราะว่าแบบพาร์ทในการทำงานของบีมมันไม่ง่ายเลยแล้วก็แบบโอ้ยพูดเราจะร้องแต่ว่าคือเหมือนบีมก็พยายามแล้วบีมก็แบบใส่เต็มจริงๆโอเคคำถามต่อไปนะคะก็คือขออนุญาตถามส่วนสูงน้ำหนักได้ไหมคะ how to ดูแลหุ่นหรือทำยังไงให้สูงคะจริงๆบีมไม่ได้สูงเลยนะคะคือบีมสูงแค่161น้ำหนักบีมประมาณ44ถ้าเกิดว่าคิดว่าบีมสูงอาจจะดูในรูปหรือเปล่าคือบีมเป็นคนที่ช่วงขายาวกว่าช่วงตัวค่อนข้างที่จะยาวถ้าเทียบกับส่วนสูงมันเลยทำให้แบบเวลาบีมถ่ายรูปแล้วมันอาจจะดูขายาวด้วยแล้วบีมก็ใส่ส้นสูงด้วยนะคะแต่จริงๆคือบีมสูงแค่161คือแบบตัวจริงคือตัวเตี้ยไม่ได้สูงเลยนะคะแล้วก็ how to ดูแลหุ่นใช่ไหมจริงๆบีมไม่ได้มีทริคเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าบีมกรรมพันธุ์ได้จากมามีก็คือเป็นคนที่ขาเล็กแล้วก็เหมือนเป็นคนที่โครงเล็กคือกระดูกเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วpercentage fat บิมเยอะมากเพราะเป็นคนที่ชอบกินของหวานมากๆก็คือชอบกินของหวานแต่ไม่ชอบกินข้าวแล้วก็เหมือนแบบเลิกไม่ได้แล้วก็ไม่คิดว่าจะเลิกนะคะก็กินต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าบิมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินข้าวน้อยแต่จะเน้นโปรตีนก็บางวันตื่นมารู้สึกไม่อยากกินข้าวบิมก็กินเป็นแบบโปรตีนเชคหรืออะไรอย่างนั้นเอาก็เน้นให้กินอาหารให้ครบ5หมู่คืออาจจะไม่ต้องเยอะแต่ว่าเอาให้อิ่มท้องอยู่ท้องแล้วก็ครบ5หมู่แล้วก็บิมชอบกินของที่มีประโยชน์คือพวกมาม่าหรือว่าอาหารแปรรูปหรือว่าน้ำอัดลมต่างๆทุกอย่างบิมไม่กินหมดเลยก็จะชอบกินพวกแบบผักสลัดวิธีการดูแลหุ่นคือบิมรู้สึกว่าโกบิมเหมือนแบบอยากอยู่แบบที่สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นภาระใครไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีแรงทำงานมีแรงไปเที่ยวรอบโลกมีแรงช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอาหารดีๆนะคะมันก็เลยอาจจะส่งผลต่อหุ่นด้วยว่าเฮ้ยเราแบบไม่กินน้ำมันไม่ค่อยชอบกินของทอดอะไรเงี้ยแล้วก็กินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะกินโปรตีนได้ถึงบิมพยายามออกกำลังกายด้วยนะคะก็คือประมาณ2วันต่ออาทิตย์นะคะแต่ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ว่างจริงๆเป็น1วันอย่างน้อยก็ทำให้ได้1วันจะไม่มีอาทิตย์ไหนที่ไม่ออกเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากแบบ
อยาก move ร่างกายบ้างอะไรเงี้ยคำถามต่อไปก็คือถ้าไม่ได้ทำช่อง YouTube คิดว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่คะถ้าไม่ได้ทำช่อง YouTube จริงๆมีหลายออปชันมากเพราะว่าเป็นเด็กช่างคิดช่างฝันอยากจะทำนู่นนี่นั่นมากหนึ่งก็คือก็คงทำ business นะคะก็มีทำธุรกิจของตัวเองซึ่งตอนนี้ก็ทำอยู่ก็คือแบรนด์ Vida Beauty นั่นเองนะคะล่าสุดเพิ่งออกเซรั่มมิสต์ด้วยทุกคนไปลองหรือยัง แล้วถ้าไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวบิมจะทำอะไรรู้ป่ะบิมอยากเป็นช่างแต่งหน้าไม่ก็ช่างทำผมประมาณนั้นหรือไม่ก็ตอนนี้รู้สึกว่าอยากเปิดสตูพิลาทิสเพราะอินมากหรือจริงๆมันมีแบบหลายอย่างที่แบบบิมอยากทำมากๆนะคะคำถามต่อไปก็คือแรงบันดาลใจในการทำช่องขาขยันมากย้อนกลับไปตอนที่บิมกำลังจะเริ่มแรงบันดาลใจคือบิมชอบดู YouTube มากๆรู้สึกว่าแบบทุกคืนก่อนนอนเราต้องดู YouTube แล้วบิมเห็นแบบยูทูบเบอร์ฝรั่งเขาทำอย่างเช่นเบธานี่โมตาไม่รู้ว่าทุกคนทันไหมแต่คือแบบเป็นคนที่บิมชอบที่สุดในโลกคือบิมชอบมากรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบพอร์เทรตชีวิตตัวเองออกมาน่าสนใจมันทำให้เราอยากจะลุกขึ้นไปใช้ชีวิตอินสไปร์เราก็เลยทำให้บิมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีช่องแบบนี้ของตัวเองบ้างเราอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้บ้างแล้วเราอยากจะโชว์ในการใช้ชีวิตของเราบ้างนะคะบิมก็เลยตัดสินใจทำพอบิมทำไปเรื่อยๆมันก็จะมีช่วงที่เหนื่อยมากเหนื่อยหมดไฟหรือปัญหารุมเร้าหลายอย่างคือมันหลายอย่างมากเลยทุกคนโอเคแต่ว่าก็นั่นแหละหาแรงบันดาลใจต่อไปซึ่งแรงบันดาลใจก็คือทุกคนก็คือคนดูของบิมนะคะคือบิมแบบพูดจริงๆว่าถ้าแบบไม่มีคอมเมนต์หรือไม่มีคนดูไม่มีใครที่แบบซัพพอร์ตบิมขนาดนี้คือมันเหมือนช่อง YouTube ก็คงแบบปิดไปแล้วทุกคนมันคงไม่ได้มาขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันต้องเดดิเคทจริงๆทุกคนมันต้องขยันแล้วมันต้องคอมมิตจริงๆว่าเฮ้ยเราต้องลงทุกอาทิตย์เราต้องอัดคลิปทุกๆ 2-3 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจของบิมนะคะทำให้บิมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนที่อยากดูเรามีคนที่รอเราอยู่มีคนที่มีความสุขที่ได้ดูเราหรือว่าแบบพอเขาคอมเมนต์อะไรกลับมาบิมอ่านบิมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้บีมแบบมาต่อได้ถึงทุกวันนี้แค่คำถามต่อไปนะคะก็คือมีวิธีจัดตารางเวลาถ่ายคลิปทำงานอะไรยังไงบ้างคะอย่างที่บีมบอกเนาะก็คือบีมจะมีเลขาแล้วก็จัดตารางชีวิตตัวเองใน Google Calendar แบบนี้นะคะพอบีมโฟกัสทุกๆแพลตฟอร์มก็คือจะมีทั้ง YouTube IG แล้วก็ TikTok นะคะแล้วบีมก็ต้องโพสต์แบบ TikTok คือต้องโพสต์ทุกวัน YouTube ก็คือต้องพยายามโพสต์อาทิตย์ละครั้งแต่คืออันเนี้ยก็คือมิสมาประมาณ2อาทิตย์แล้วแม้รู้สึกแย่มาก IG ก็โพสต์ประมาณเกือบทุกวันเหมือนกันนะคะมันมี3แพลตฟอร์มแล้วบีมก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไมพี่บีมไม่ลงคลิป YouTube เยอะๆหน่อยดูหมดแล้วอยากดูอีกแบบเลิศมากขอบคุณนะคะคือบีมแบบรู้สึกผิดตลอดเลยเวลาที่แบบคนเข้ามาแล้วก็แบบทำไมแบบบีมไม่ลงคลิปเลยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวบีมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้แบบเหมือนยุคนี้มันไม่ค่อยใช่ยุคของ YouTube แล้วเท่าไหร่ไม่ใช่ยุคที่แบบทุกคนดูคลิปยาวคือหลายคนอาจจะแบบย้ายไปใน TikTok ลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยก็ย้ายไปใน TikTok บีมก็เลยต้องตามกระแสด้วยคือมันเหมือนแบบไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้แล้วทำงานอินฟูด้วยเนาะจริงๆตอนแรกบีมแบบไม่ชอบไม่รู้สึกว่า TikTok แบบ not my type at all แต่ว่าตอนนี้คือมันก็แบบต้องแล้วทุกคนคือมันก็ต้องพยายามแล้วก็ adapt ไปตาม generation นะคะแล้วบิมโพส TikTok คลิปแบบทุกวันก็ถ้าเกิดใครคิดถึงบิมสามารถไปตามใน TikTok ได้นะคะหรือใน IG นะคะ Story IG บิมก็โพสทุกวันนะคะก็นั่นแหละก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า TikTok เนี่ยสำหรับบิมคือยากมากแล้วก็พอบิมเริ่มมาจาก YouTube ก็เลยเหมือนแบบจะต้องเรียนรู้หลังบ้านเรียนรู้คอนเทนต์เยอะมากๆก็เลยอาจจะไม่มีเวลานะคะแต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆเริ่มลงตัวมากขึ้นก็จะมาพยายามแบบโฟกัส YouTube เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะพยายามลงคลิปนะคะต้องขอโทษด้วยที่แบบมีช่วงที่หายไปก็จะพยายามให้มากขึ้นแล้วก็จะพัฒนาคอนเทนต์ในช่องให้ทุกคนได้ดูมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะคำถามต่อไปนะคะคุณบีมชอบประเทศไหนที่สุดคะเพราะอะไรถ้าถามว่าชอบคือจริงๆมันมีการชอบหลายแบบคือถ้าชอบกลับไปได้เรื่อยๆก็คือต้องญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบีมชอบอาหารญี่ปุ่นมากๆทุกวันนี้คือบีมกินอาหารญี่ปุ่นทุกวันชอบมากรู้สึกว่าช้อปปิ้งสนุกแล้วก็คนน่ารักมือสะอาดนะคะญี่ปุ่นคือกลับไปได้เรื่อยๆแต่ว่าที่ชอบที่สุดแบบที่รู้สึกว่าโหมันคือที่สุดก็คืออเมริกาละกันชอบแบบฝั่ง LA รู้สึกว่าไปแล้วมีความสุขชอบขนมชอบบ้านเมืองเขาชอบแบบเทคโนโลยีชอบวัฒนธรรมชอบอะไรทุกอย่างชอบแบบของเขาด้วยแบบของที่ขายใน Target อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบดูน่าซื้อไปหมดแล้วทุกคนแบบขนมหรือว่าของใช้สกินแคร์อะไรต่างๆโอเคคำถามต่อไปนะคะก็คืออนาคตอยากมีลูกไหมคะเป็นคำถามที่แบบคือจริงๆแล้วถ้าแบบเมื่อก่อนที่บีมจะมีดีๆคือบีมจะตอบเร็วมากว่าบีมอยากมีลูกคือบีมอยากแต่งงานแล้วก็อยากมีลูกมากคือรู้สึกว่าวาดฝันตัวเองไว้แบบมีครอบครัวเล็ก
ๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีดีดีอ่ะเราเหมือนบีมรักเขามากเรารู้สึกว่าคิดถึงเขาก่อนตลอดแล้วมันเหมือนเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนแบบเวลาบีมจะทำอะไรหรือไปไหนไงบีมก็ต้องคิดถึงดีดีก่อนว่าเฮ้ยแล้วดีดีจะทำยังไงดีดีจะอยู่ได้ไหมดีดีจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้บีมรู้สึกว่านึกภาพไม่ออกถ้าเกิดว่าบีมจะแบบมีลูกนึกออกไหมก็คิดว่าคงมีแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยก่อน30ก็น่าจะเป็นเวลาที่ดีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะหลังน่าจะแบบว่าไม่รีบเลยใช้ชีวิตตัวเองให้มันไปสุดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยแบบโอเคเอาเวลาแบบทั้งหมดไปดูแลลูกอะไรอย่างนี้คำถามต่อไปนะคะก็คือกระดูกสันหลังของคุณดีขึ้นหลังจากกายภาพบำบัดพิลาทิสหรือไม่ดีขึ้นเยอะมากค่ะคือบีมเป็นคนที่ปวดหลังมาตลอดตั้งแต่เด็กแต่ว่าพอบีมเล่นพิลาทิสบีมเล่นที่เลอฟิซิโอนะคะบีมจะแปะไว้ให้ก็คือดีมากทุกคนคือเป็นการเล่นพิลาทิสกับนักกายภาพบำบัดโดยตรงแล้วก็เขาก็จะเหมือนออกแบบว่าแบบเราต้องเล่นอะไรช่วยได้เยอะมากๆคือบีมไม่ปวดหลังแล้วซึ่งแบบบีมไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่ปวดหลังมาทั้งชีวิตมันไม่ปวดหลังได้อะทุกคนก็ใครที่ปวดหลังหรือว่าออฟฟิศซินโดรมหรือว่ารู้สึกว่าตัวไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำเลยว่าทุกคนไปเถอะคือมันดีขึ้นมากๆจริงคำถามต่อไปนะคะแทนในอีก5 ปีข้างหน้าตอนที่อายุ30แล้วคุณบีมตั้งโกไว้ประมาณไหนคะก็คงจะทำ YouTube ถ้าเกิดทุกคนยังดูบีมอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูแล้วบีมก็จะแบบไปทำอย่างอื่น เศร้าปะก็คิดว่ายังอยากทำอินฟูอยู่เพราะว่าเป็นอาชีพที่บีมสนุกบีมชอบแล้วบีมก็รู้สึกว่าได้เป็นตัวเองนะคะได้ใส่ความคิดได้ทำอะไรหลากหลายที่แบบไม่เคยทำแล้วก็คงจะทำธุรกิจแบบคงไปจริงจังด้านนั้นมากขึ้นแล้วก็เร็วๆนี้บีมก็กำลังจะเปิดอีกแบรนด์นึงนะคะแต่ว่ายังไม่บอกนะคะเป็นไรก็คิดว่าคงแบบไปมุ่งเรื่องธุรกิจซะมากกว่าแล้วก็อาจจะสนุกกับการทำธุรกิจนะคะแล้วก็อีก5 ปีคือบีมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคือบีมอยากซื้อบ้านก็คืออยากซื้อบ้านใหญ่ๆไปเลยคือคิดว่าจะซื้อบ้านแน่ๆ1แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนยังดูบีมอยู่หลังจากนี้อีก5 ปีก็บีมก็ยังจะทำ YouTube อยู่นะคะคำถามสุดท้ายนะคะก็คือทำไมถึงเลือกทำคลิปใน YouTube แนวนี้คะชอบมากค่ะทำอีกเยอะๆนะคะโอ้ยน่ารักขอบคุณนะคะคือที่บีมเลือกทำคลิปแนวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวตนของบีมคือบีมชอบอยู่แล้วบีมชอบดูแลตัวเองบีมชอบเซลฟ์แคร์บีมชอบแบบผู้หญิงแบบ girls talk หรือว่าความแบบเป็นเพื่อนมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยเวลาบีมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้แบบทำแล้วดีอะไรเงี้ยบีมก็อยากจะแชร์ต่อนะคะ YouTube ช่องเนี้ยมันเป็นตัวตนของบีมมากๆคือบีมได้แชร์อะไรที่บีมชอบแล้วก็ได้ถ่ายทอดการใช้ชีวิตหรือสิ่งที่บีมอินออกไปในการทำคลิปของบีมจริงๆนะคะคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีคนชอบแนวนี้เยอะนะคะแต่ว่าบีมก็ตั้งใจทำเพราะบีมอยากเป็นตัวเองมากที่สุดเนาะอยากให้แบบทุกคนรู้จักบีมในแบบที่บีมเป็นก็เลยทำแบบนี้ออกมาแล้วก็ดีใจมากๆที่บอกว่าทุกคนชอบคลิปแนวที่บีมทำนะคะก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบหายไปไหนไม่อยากให้ทุกคนเลิกดูบีมนะคะแล้วบีมก็จะไม่เลิกทำคลิปเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทิ้งอะเราก็จะไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะโอเคประมาณนี้นะคะคลิป Q&A เวอร์ชัน2025เดี๋ยวไว้จะมาทำแบบของเวอร์ชันทุกๆปีดีไหมจะได้เห็นการเติบโตพัฒนาของบีมไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็อยากขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่บ้างก็น้อยแต่ว่าก็อยากให้รู้ว่าบีมตั้งใจทำคลิปทุกคลิปในช่องของบีมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตคนเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจเป็น motivation เป็นทุกๆอย่างของบีมนะคะถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่สามารถมีช่องนี้ได้นะคะก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย